ถ้าคุณเป็นครีเอเตอร์ที่อยากจะต่อให้คลิปของคุณออกมาดูดีขึ้นคุณต้องใช้ Sound Effect Sound Effect หรือเพลงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเพิ่มโมเมนตัมให้กับคนดู และทำให้พวกเขามี energy ไปกับคลิปของคุณมันช่วยทำให้คลิปเกิดความน่าสนใจขึ้นกับผู้ชมตามช่วงเวลาที่คุณต้องการรวมถึงการเพิ่มเสียงลงไปให้การใส่ transition หรือการตัดให้ดูสมูทมากยิ่งขึ้นตัวอย่างเช่นคลิปนี้ผมไม่ได้ใส่เสียงใดๆลงไปเลยในคลิปจะเห็นได้ว่าคลิปนี้มันดูธรรมดาไม่มี energy และน่าเบื่อแต่กลับกันถ้าผมเพิ่ม sound effect และเสียงเพลงเข้าไปล่ะจะเกิดอะไรขึ้นจากตัวอย่างการใส่เสียงเข้าไปจะช่วยให้คลิปของคุณดูเป็นซีเนมาติกมากขึ้นถ้าคุณอยากเรียนรู้เรื่องเสียงเพื่อเอาไปปรับใช้กับคลิปของคุณติดตามกันได้ที่ช่อง Sound ดีในตังหลังจากนี้เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันกับผมไอซ์ครับ